วัสดีครับทุกท่านวันนี้เราก็เข้าสู่รายการ Infinity Gardening นะครับเป็นรายการที่เราจะพาทุกคนไปดูฟาร์มต่างๆในกรุงเทพนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ที่สวนบ้านคุณตาที่นี่เขาพิเศษมากเขาปลูกผักอินทรีย์ออร์แกนิกใช้ไลฟ์สไตล์แบบคนกันเองออร์แกนิกปลูกผักกินเองดูกล้วยให้เขาดิโคตรใหญ่เฮ้ยไม่ใช่มันคือบวบบวกนี่ใช่เวลาจะต่อสู้กันวะนั่นมันบัวไม่เอาเขามีการอบรมเรื่องโซลาร์เซลล์อยู่ภายในคือที่เนี่ยเขาจะเปิดเป็นเหมือนศูนย์อบรมให้กับคนที่เขาแบบสนใจจริงๆหรือนิสิตจุฬาอย่างเราเนี่ยเราก็สามารถเข้ามารับฟังได้อย่างวันเนี้ยก็มีเต็มเลยพวกกับแผงโซลาร์เซลล์อะไรวันนี้เขาจัดเพื่อให้ศึกษาเวลาอยากจะทำบ้านที่มีแผงโซลาร์เซลล์ทำเองได้งั้นเนี่ยหาแค่ได้พอเราเอายกสักคนละ2 อันนะก็ว่าแผงละ 2,000 มันได้มันก็แพงเหรอโอเคสารก็เถอะก็ถึงวันนี้เราจะมีสัมมนาโซลาร์เซลล์กันนะครับแต่วันนี้เราก็ได้ทำการติดต่อเป็นกรณีพิเศษที่เขาจะนำพาทัวร์เราในด้านฟาร์มออร์แกนิกฟาร์มมิ่งเหมือนกันใช่เดี๋ยวพี่ฝนใช่ไหมใช่ตามหาพี่ฝนกันดีกว่างั้นก็ไปกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะเป็นเจ้าของสวนนี่ก็เป็นเรียกว่าเจ้าของก็ได้เป็นลูกของวันนี้ผมขอมาถ่ายทำเลยนะครับได้เลยค่ะแต่ละจุดเราก็จะมีป้าย QR code ให้ด้วยก็คือสามารถแบบใครมาเดินมาอ่านชมแต่ละจุดก็คือสแกน QR code แล้วก็ไปอ่านต่อในเว็บไซต์ได้อันนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับ1คูณ2 ตารางเมตร1คูณ2 เมตรเพื่อให้สำหรับคนเมืองที่มีพื้นที่แค่นี้ก็สามารถเลี้ยงไก่ได้ตัวหนึ่งก็คือเฉลี่ยแล้วก็คือประมาณ1 ฟองต่อวันนั่นแหละแล้วก็เปิดช่องตรงนี้ให้สำหรับหยิบอันนี้ฝนตกมันอาจจะแบบติดนิดนึงก็คือหยิบเป็นที่เก็บไข่ไก่จากตรงนี้ใช่เก็บไปแล้วมันจะออกตอนเช้าอันนี้ก็จะเป็นเลี้ยงไส้เดือนมันก็จะชอบอยู่ในที่มืดๆเนาะแล้วก็ไม่ชอบน้ำไม่ชอบแบบฝนอะไรเงี้ยค่ะมันจะหนีน้ำไปข้างใต้ก็คือเลี้ยงเพื่อให้ได้ทั้งตัวไส้เดือนด้วยแล้วก็ตัวไส้เดือนเนี่ยมันก็มีประโยชน์ในการแบบช่วยสร้างจุลินทรีย์ที่ดีในดินแล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นมูลไส้เดือนสำหรับไปใส่โรยเนี่ยหน้าให้พืชพันธุ์ต้นไม้ก็จะเป็นมูลเป็นปุ๋ยที่ดีมากโอเคด้านนี้ก็จะเป็นโรงเห็ดขนาด1คูณ1 ตารางเมตรที่ใช้ของเป็นแบบรีไซเคิลอันนี้ทีมงานของที่บ้านก็คือช่วยกันทำขึ้นมาก็ใช่เป็นต้องติดตั้งเทอร์โมมิเตอร์ไว้เพราะว่าเป็นเห็ดพันธุ์แบบว่าร้อนชื้นมันก็จะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่มันพอเหมาะหน่อยแล้วก็อันนี้เป็นหัวระบบแบบพ่นหมอกเนาะแล้วก็เห็ดมันจะชอบน้ำแบบชื้นเฉยๆไม่ชอบน้ำที่เป็นแบบเหมือนรดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ยไม่ต้องแต่ว่าให้มันชื้นตลอดเวลาให้ชื้นรดเช้าเย็นอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่แบบนำเสนอก็คือบ่อซีเมนต์ปลูกข้าวในบ่อซีเมนต์ประมาณเนี่ย10 บ่อใช้พื้นที่แค่1คูณ1 ตารางเมตรบ่อหนึ่ง1คูณ1 ตารางเมตร10 บ่อก็ประมาณแค่นี้เองก็สามารถมีข้าวกินได้ประมาณ 50% ของตลอดปีสำหรับคนหนึ่งเนาะอันนี้เป็นจำลองไว้สำหรับ1 คนเพราะเป็นข้าวนาปังก็คือปลูกได้ 3-4 ครั้งต่อปีบ่อหนึ่งก็ปลูกประมาณ10 ต้นเนี่ยจะได้1 กิโลพอไปสีซึ่งมีเครื่องสีข้าวโซลาร์เซลล์อยู่ก็ใช้ประมาณ7 ขีดผักที่ปลูกก็จะเป็น3 ประเภทที่นี่ก็คือมีผัก
ต่างประเทศจะเป็นพวกผักแบบผักสลัดพวกเนี้ยกินโอ๊กเลสโอ๊กผักคอสผักจีนกวางตุ้งผักบุ้งคะน้าพวกนี้แล้วก็อันที่2จะเป็นพวกผักไทยก็เป็นพวกกะเพราพริกพวกนี้แล้วก็อย่างที่3จะอยู่แถวนู้นก็จะเป็นพวกผักปลางผักแพรวพวกนี้จริงๆอันนี้เราเน้นการแบบปรุงดินให้มันดีตั้งแต่ต้นมันก็จะช่วยได้อันนี้เป็นหัวแบบน้ำหยดก็คือให้น้ำมันหยดไปเรื่อยๆไหลหยดไปเรื่อยๆสำหรับจะดีสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลารดน้ำอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ปั๊มจากโซลาร์เซลล์เป็นปั๊มนี้ก็ไม่ทั้งหมดไม่100%แต่ว่าก็ใช้โซลาร์เซลล์ในการช่วยมาทำในสวนในอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้านใต้นี่ก็เป็นเก็บน้ำเอาไว้เป็นน้ำที่ใช้ที่รีไซเคิลมาแล้วก็คือเก็บจากในตัวบ้านมาทำการบำบัดแล้วจ้ะก็คือเก็บน้ำไว้ใช้ในสวนต่อได้ตรงนั้นก็จะเป็นมุงพลาสติกใช่แบบเพื่อถ้าเวลามีแดดก็กันแดดได้เวลาฝนตกก็ช่วยกันพืชผักได้อันนี้ก็ปลูกผักแบบไม่ต้องใช้อยู่บนแปลงก็ได้เนาะใช้มีภาชนะมีอะไรก็ตามก็สามารถปลูกผักได้อันนี้ตรงนี้เป็นแนวตั้งเนาะสำหรับคนที่มีแค่ระเบียงหรืออยู่คอนโดอะไรเงี้ยเราก็ปลูกเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันอะไรภาชนะที่มันมีแบบมีก้นที่มันมีรูอะไรเงี้ยมันก็จะใช้ปลูกผักได้หมดเลยโถส้วมอันนี้ลองขี่เล่นได้ก็จะเป็นจักรยานเนาะจักรยานที่ปั่นด้วยแรงน้ำแล้วก็น้ำสปริงเกิลน้ำจะออกมาจากสปริงเกิลตรงโน้นอันนี้คืออะไรเป็นจักรยานอะไรดีอ่ะเขาเรียกว่าปั่นน้ำคือยังไงน้ำไปตรงไหนใช่นี่ตรงนี้ใช่ไม่มีไฟฟ้าอันนี้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเป็นแรงกลเฉยๆก็ประมาณนี้พลังงานกลหรือพลังงานคนพัดไปเอาอีกส่วนหนึ่งก็คือมีปลูกผักสอนปลูกผักด้วยหลอดไฟ LED แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ไม่ได้ปลูกข้างนอก ก็เป็นให้ความรู้เฉยๆค่ะหลอดไฟ LED ก็จริงๆแต่ละสีเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ต่างกันต่อการเจริญเติบโตของพืชต่างกันโอเคแสงแดดไม่ดีสุดจริงๆก็ดีสุดแต่ว่าคือLED เนี่ยมันดีสำหรับตอนที่ใครที่ไม่มีแสงแดดอย่างเช่นแบบอยู่ในคอนโดอยู่ในอะไรเงี้ยก็ใช้ไฟ LED ได้เลยที่นี่ก็คือจะเน้นเหมือนใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยด้วยในการเหมือนช่วยแก้ปัญหาต่างๆอย่างช่วงใครไม่มีแสงแดดก็ปลูกผักได้หรือใครไม่มีไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็ใช้โซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยได้โอเคหมดแล้วก็มาสู่ช่วงคำถามของ Organic Gardening ของเรานะครับก็อยากจะทราบข้อมูลเบื้องต้นว่าแบบที่จบมาจากอะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ยเราชื่อพี่ฝนนะคะกฤษณาหุลแพทย์ก็จบมาจากจุฬาเนี่ยแหละอยู่สหเวชศาสตร์สาขาโภชนาการและการกำหนดอาหารก็ก่อนหน้านี้ก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นนักกำหนดอาหารที่คอยให้คำแนะนำเรื่องอาหารสำหรับโรคต่างๆอยากจะทราบแบบชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรบ้างไลฟ์สไตล์ที่มีสวนอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านคือเหมือนตื่นมาปั๊บเราสามารถมีอาหารอะไรภายในบ้านได้เลยโดยไม่ต้องออกไปหาซื้อเนาะผักก็จะกินสลัดจานนึงก็ไปตัดอันนู้นอันนี้มากินได้เลยแล้วก็หยิบไข่มาฟองนึงที่เราเลี้ยงเนี่ยแหละก็คือได้สลัดผักใส่ไข่นั่นแหละจานนึงอย่างเงี้ยแล้วอย่างนี้คือแต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงที่ตอนทำงานที่เป็นอยู่ทำเกี่ยวกับสหเวชนะครับพอกลับมาทำที่รู้สึกว่าสุขภาพตัวเองเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่าครับหรือว่าปกติก็เป็นคนดูแลตัวเองก็อาจจะเพราะว่าเรียนด้านนี้มาอยู่แล้วมั้งก็เลยก็พยายามดูแลเรื่องอาหารเรื่องออกกำลังกายอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าถามว่าดีขึ้นก็อาจจะเป็นตรงที่เราได้กินอาหารที่มันเหมือนอินทรีย์จริงๆจากที่เราปลูกจริงๆอย่างส่วนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างครบวงจรอยู่นะครับอยากจะทราบว่าแบบอย่างฟาร์มนี้มีวิธีสร้างรายได้อะไรบ้างไหมครับแบบมีโปรดักต์อะไรขายจริงๆโปรดักต์เลยเนี่ยยังไม่ได้มีขนาดนั้นก็อาจจะมีแค่เหมือนขายเมล็ดพันธุ์หรือขายมูลไส้เดือนตอนที่คนมาอบรมเฉยๆแต่ว่ารายได้หลักๆจะมาจากการ
สอนเผยแพร่ความรู้แต่ละเดือน ก่อนหน้านี้คือได้รับทุนมาจากสสสก็คือเหมือนให้คนมาอบรมฟรีเลย แต่ว่าก็หลังๆนี้ก็คือไม่ได้ขอทุนละก็เลยมีเนี่ยได้รับค่าใช้จ่ายได้รับโทษมาจาก อยากจะทราบปัญหาที่พบเจอสำหรับฟาร์มนี้มีแบบว่าอะไรที่น่าเป็นห่วง นอกจากงูที่กินไก่ งูที่กินไก่นี่มาประจำเลย แต่ว่าปัญหาก็อย่างเช่นอย่างเงี้ยอากาศที่มันแปรปรวนอยู่เนาะอย่างบางทีหน้าร้อนก็มีฝนตกหน้าหนาวก็มีฝนตกหรือแบบบางทีไม่มีแดดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้อาจจะยากต่อการปลูกผักบางช่วง แต่ว่าเราก็พยายามอย่างที่บอกตอนแรกว่าพยายามใช้นวัตกรรมต่างๆเข้ามาช่วยเพราะไม่มีแดดเราก็ใช้ปลูกใน LED ก็ได้หรือว่าพอมีฝนตกเราก็ใช้เป็นกลางแสแลนอย่างเงี้ยใช้พวกพยายามนวัตกรรมต่างๆเข้ามาช่วย นี่ก็เป็นคำถามสุดท้ายจริงๆแล้วก็อยากจะถามว่าอยากทราบถึงความหมายของคำว่าอินทรีย์ในส่วนตัวครับออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ย โอเคจริงๆคำว่าอินทรีย์ก็คือมันไม่ใช่แค่ไม่ใช้สารเคมีเนาะคืออินทรีย์ก็คือไม่ใช้ทั้งสารเคมีในการปลูกในดินในปุ๋ยนะคะกับไม่ใช้ยาฆ่าแมลงด้วยแล้วก็ใช้เรื่องนี้ก็จะใช้เป็นสมุนไพรไล่แมลงเนาะแล้วก็ใช้น้ำหมักชีวภาพจากเศษผักเศษผลไม้มาช่วยให้บำรุงต้นและดอกแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือปลูกลงบนดินจริงๆเพราะว่าการปลูกลงดินเนี่ยก็คือให้มันมีจุลินทรีย์มีสัตว์ในดินในอะไรเงี้ยก็คือเป็นก็ปลูกเพราะว่าจริงๆไม่ค่อยอะไรอะส่งเสริมให้ปลูกแบบไม่ใช้ดินเนาะเพราะว่าอย่างนั้นมันก็เหมือนยังต้องใช้สารเคมีสารอาหาร โอเคครับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอบคุณพี่ฝนมากเลยนะครับที่ให้ความรู้ในส่วนของพี่เขา ค่ะยิ ใน น วัน ดี นี้ ค่ะ ก็รู้สึกว่าเนี่ยอยากกลับไปปลูกผักเลยซึ่งกันลาออกจากจุฬาแล้วครับ ใจเย็น ครับใจเย็นนะครับใจเย็นพอนะค การ รับ บินไม่ต้องแล้วครับ นี่ครับก็วันนี้ก็ ขอลากันเพียงเท่านี้รายการเราก็มีเวลา10 นาที ครับผม ทำอะไรขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ พอโหวันเนี้ยผมตื่นเช้ามาโหฝนตกมากเลยอ่ะใช่ป่ะ ตกมากเลย เนี่ยคือแบบคนในกองถ่ายบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมแบบขาสั้นลุยน้ำอะครับรองเท้าแตะโอ้